เด็กน้อยวัยหัดเดินจำเป็นต้องได้รับพลังงานและสารอาหารมากกว่าผู้ใหญ่เพื่อช่วยเสริมสร้างอวัยวะต่างๆที่กำลังเจริญเติบโตโปรตีนถือเป็นสารอาหารจำเป็นอย่างหนึ่งในการที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนร่างเล็กๆที่เคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งของพวกเขาวันนี้มีเมนูที่อุดมไปด้วยโปรตีนอย่างเต้าหู้ไข่นึ่งหน้าหมูสับมาฝากค่ะเราจะเริ่มจากปรุงรสหมูสับโดยผสมหมูสับพริกไทยและซีอิ๊วขาวให้เข้ากันแครอทต้นหอมพอเข้ากันดีแล้วก็ตักวางบนเต้าหู้ไข่ที่เราเตรียมไว้นำไปนึ่งจนกว่าหมูจะสุกพอหมูสับสุกดีแล้วก็ยกลงจากเตาพักไว้ให้คลายร้อนสักครู่แล้วก็เตรียมป้อนลูกน้อยได้เลยค่ะติดตามเมนูเด็ดจานเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Moms Cooking กด Subscribe Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ